วันนี้เราอยู่กับผู้หญิงที่นอกจากจะมีความสามารถทางการแสดงที่โดดเด่นแล้วเธอยังเป็นตัวแทนของความกล้าหาญและความเป็นตัวเองที่ชัดเจนและจากกระแสความแรงของซีรีส์เพพาร์ครักไม่คาดฝันที่ทำให้เราได้เห็นมุมมองความรักที่สวยงามผ่านตัวละครที่ถ่ายทอดออกมาโดยแทนดวงแก้วและยดานลินยาวันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังการทำงานรวมถึงตัวตนที่น่าค้นหาของเธอคนนี้ผ่านบทสัมภาษณ์ที่จะทำให้ทุกคนได้รู้จักเขาทั้งคู่มากขึ้นขอต้อนรับสู่ Y&JL Series X แทนยดาสวัสดีน้องยดาแทนสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับยดาและแทนถึงโปรเจกต์ที่กำลังมีอยู่ตอนนี้ก่อนเนาะครับซึ่งเป็นซีรีส์เรื่องแรกของน้องแทนด้วยค่ะใช่เป็นผลงานอันแรกเลยแล้วก็เรียกว่าแบบเดบิวต์ในวงการบันเทิงครั้งแรกของแทนเลยค่ะซีรีส์แซฟิกเรื่องแรกของแล้วก็เป็นซีรีส์แซฟิกเรื่องแรกของยดาค่ะแทนค่ะอายุ25ค่ะก็อันนี้คือเหมือนเป็นซีรีส์เรื่องแรกเลยที่แทนได้มาเล่นคู่กับยดาก่อนหน้านี้แทนก็คือไม่ได้มีแพลนหรือไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับการแสดงหรือเป็นสนใจที่จะเป็นนักแสดงมาก่อนเลยค่ะแต่ว่าพอเหมือนได้รับโอกาสจากทางช่อง3แล้วก็เลยลองมาออดิชั่นดูแล้วก็ทำให้เกิดแทนกับยดาเกิดขึ้นค่ะ ก็ดีใจมากๆที่ได้มาทำโปรเจกต์นี้ร่วมกันค่ะแล้วยดานะคะซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์แนวแซฟิกเรื่องแรกเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมีผลงานแบบเล่นแบบเป็นหญิงๆมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีใจที่แบบได้รับโอกาสแล้วต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสแล้วก็ดีใจที่แบบได้มาเจอกับแทนด้วยค่ะแล้วก็ได้เล่นเรื่องนี้ด้วยกันค่ะก็สำหรับตัวอิงอิงอะค่ะที่ยดาได้รับบทเป็นอิงอิงก็คือรู้สึกว่าเสน่ห์ของเขาน่าจะเป็นความที่เขาเป็นคนมองโลกในแง่ดีแล้วก็ค่อนข้างแบบสดใสร่าเริงคือเหมือนชีวิตเขาอาจจะเจอแบบเขาเรียกอะไรดีนะอุปสรรคค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะแต่ว่าเหมือนเขาก็ยังมองว่าแบบในอนาคตแบบเขายังมีโอกาสที่จะสามารถที่จะดูแลลูกเขาได้ดีเติบโตมาได้อย่างดีแล้วก็เขาก็ยังมีความเชื่อแล้วก็ยังมีความหวังในเรื่องของความรักอยู่ก็รู้สึกว่าตรงนี้เป็นเสน่ห์ของอิงอิงค่ะแล้วก็ยดาก็คล้ายอิงอิงตรงที่ว่าแบบเรามีความแบบสู้ชีวิตเหมือนกันเหมือนกับว่าเขาเป็นคนทำงานหนักมากยดาก็เป็นคนทำงานหนักมากเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างแบบใกล้เคียงกันค่ะค่ะก็แทนรับบทเป็นลิลินค่ะเป็นนักธุรกิจค่ะที่เหมือนจะมาเช่าพื้นที่ต่อที่สวนสนุกเพื่อเอาสวนสนุกมาทำเป็นโรงเรียนเด็กเล็กเพราะว่าที่บ้านของลิลินก็คือเลี้ยงลิลินมาแบบว่าให้อยู่ในกรอบตั้งแต่เด็กจนโตต้องขยันต้องตั้งใจเรียนโตมาก็คือคุณพ่อลิลินก็อยากให้ลิลินรับโปรเจกต์ต่อค่ะมาทำเป็นโรงเรียนเด็กเล็กเช่าพื้นที่สวนสนุกมาทำเป็นโรงเรียนเด็กเล็กเพราะว่าเหมือนเขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับการเรียนแล้วลิลินก็คือต้องโตมาในแบบแผนที่คุณพ่อวางไว้ให้แทนชอบเสน่ห์ของลิลินเพราะว่าลิลินเขาก็เชื่อฟังครอบครัวแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ลืมจุดมุ่งหมายหรือเป้าหมายที่เขาอยากทำในชีวิตค่ะแล้วก็เขารู้ว่าเขาต้องการอะไรแล้วก็จะไปถึงจุดนั้นได้ยังไงค่ะแล้วเขาก็รู้รสนิยมของเขาอยู่ตั้งแต่แรกด้วยว่าเขาชอบผู้หญิงค่ะแล้วเขาก็เหมือนไม่ยอมแพ้ตรงนั้นที่จะพิสูจน์ให้ครอบครัวยอมรับแล้วแทนก็คิดว่าสิ่งที่แทนคล้ายกับลิลินก็คือน่าจะเป็นคาแรคเตอร์ค่ะโดยรวมลิลลินจะมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นผู้หญิงที่นิ่งแต่ว่าคิดแต่ว่ามีความนิ่งมีความแบบว่า introvert มากกว่าเวลาคิดจะแบบเก็บไว้คิดอะไรเก็บหลายๆอย่างแบบคิดในใจมากกว่าแทนคิดว่าแทนคล้ายกับลิลลินตรงนั้นค่ะอะไรเราคล้ายกับลิลลินยังไงอีกอ๋อก็คล้ายตรงที่แบบเป็นคนตั้งใจทำงานเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะก็คิดว่าเป็นคนตั้งใจทำงานเหมือนกันด้วยเพราะลิลินก็ค่อนข้างเป็นแบบ hard working woman แล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจเวลาทำอะไรแล้วก็แบบตั้งใจเต็มที่แล้วก็คอยแบบถ้ามีปัญหาก็คือแบบคอยแบบว่าหาทางแก้ไขคิดว่าก็ช่วยอยู่ค่ะในด้านของแบบว่ามาตรการเป็นนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ต้องมาฝึกเพิ่มนิดนึงเพราะว่าเราก็ไม่เคยแบบว่าเป็นนักธุรกิจเต็มตัวเท่ากับลิลินนะคะ
จะเป็นซีนที่แบบไปเจอกันที่บ้านครั้งแรกอะค่ะแล้วแบบว่าหนูเอาราเมงไปส่งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอันนั้นมันเป็นซีนที่เราสองคนเนี่ยแคสด้วยกันด้วยวันที่เรารู้จักกันวันแรกเจอกันวันแรกแล้วก็เหมือนแบบความรู้สึกวันแคสกับความรู้สึกวันที่ถ่ายทำมันก็มีต่างกันนิดหน่อยตรงที่ว่าแบบวันแคสด้วยความที่มันไม่ได้อยู่ในโลเคชั่นจริงอะไรเงี้ยความรู้สึกเราอาจจะอยู่ในระดับประมาณสักแบบ7อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอวันถ่ายทำจริงอะเราแบบรู้สึกอินไปกับสถานการณ์มากๆมันก็เลยรู้สึกว่าประทับใจฉากนั้นเป็นฉากที่เราได้รู้จักกันในชีวิตจริงครั้งแรกแล้วก็ในเรื่องด้วยค่ะ ใช่เหมือนวันแคสแทนยังแบบว่าคิดภาพไม่ออกว่าถ้าอยู่ในซีรีส์จริงๆแล้วทุกอย่างมันจะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอได้เห็นมันออกมาแล้วใน EP 1มันทำให้แบบรู้สึกแบบดีใจแล้วก็รู้สึกแบบได้เห็นสักทีว่าสิ่งที่เราทำในวันแคสกับสิ่งที่ถ่ายทอดร่วมกับแล้วก็ทีมงานทุกอย่างแบบถ่ายทอดออกมาให้ทุกคนได้เห็นเป็นยังไงก็เริ่มแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันก็แบบดีเป็น feeling ที่แบบดีกว่าวันแคสเยอะเลยตามบทเหรอคะน่าจะเป็นอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนเข้าบท เป็นก่อน ต้องบอก เข้า ว่า บท ติดในชีวิตจริงไปเล่นในนั้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะก็ตัวตนของเราเข้าไปด้วย ใช่ค่ะ ก็จะมีนิดนึงอะไรเงี้ยของแทนก็ใกล้เคียงเลยตรงที่แบบ เป็นคนนิ่งๆเหมือนกันอะไรเงี้ยพูดน้อยไม่คาดฝันเหรอคะในมุมมองความรักของตัวละครใช่ไหมคะถ้าเกิดเป็นของอิงอิงอ่ะน่าสนใจมากตรงที่ว่าด้วยความที่เหมือนเขาเจอกับเหตุการณ์ที่เขาไม่มีใครน่าจะอยากเจอในชีวิตอย่างเช่นแบบโดนจับแต่งงานกับคนที่เราไม่ได้รักแล้วก็ไม่ใช่รสนิยมส่วนตัวของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอิงอิงอ่ะเขายังเป็นคนที่ไม่หมดหวังในเรื่องของความรักยังเป็นคนที่เชื่อในความรักอยู่จนกระทั่งแบบเขาได้เจอกับคนที่เขารู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ตรงกับใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าสำหรับตัวยาดาเองอะรู้สึกประทับใจที่แบบดีใจที่ตัวละครเนี้ยยังเป็นคนไม่หมดหวังในเรื่องของความรักยังเชื่อในความรักอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันตามชื่อเรื่องเลยนะคะเพราะว่ามันคงจะเป็นเรื่องยากมากที่แบบคนหนึ่งจะแบบเจอเหตุการณ์เลวร้ายขนาดนั้นแล้วยังแบบยังมีความสดใสในหัวใจอยู่หัวใจยังแบบเปิดใจให้กับความรักดีๆให้เข้ามาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกชอบและประทับใจตรงนี้สำหรับลิลินก็เหมือนกันค่ะรู้สึกว่าแบบความไม่คาดฝันมันมาโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวค่ะมันเป็นความรักที่เราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความรักที่เรามองหามันเป็นแบบไหนแต่เมื่อมันมาแล้วเราถึงรู้ได้จริงๆว่านั่นแหละคือแบบสิ่งที่เรากำลังมองหาบางทีเราอาจจะไม่ต้องคิดว่าแบบเรามองหาแบบนี้นะหรือมันต้องเป็นแบบไหนแต่ว่าเมื่อมันมาแล้วเราจะรู้เองซึ่งในเรื่องมันก็เป็นแบบนั้นจริงค่ะมันคือการไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นกังวลค่ะกังวลเพราะว่าแทนไม่มีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อนก็คือต้องทำกันบ้างแล้วก็ต้องฝึกการแสดงแบบเวิร์กช็อปอะไรต่างๆเยอะอยู่ค่ะกังวลกับว่าได้เรื่องแรกเป็นซีรีส์แซฟิกไหมอันนี้แบบแทนไม่ได้คิดเลยว่าเรื่องแรกแทนจะต้องได้เล่นบทไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จะเป็นพาร์ทในการที่เราอยากทำให้เหมือนผลงานนี้ออกมาดีมากกว่าค่ะก็ค่อนข้างต่างนะคะเหมือนว่าที่ผ่านมาเราก็จะแบบไม่ค่อยเห็นแบบบทนำของเรื่องที่เป็นแบบหญิงแบบในประสบการณ์ส่วนตัวอะไรเงี้ยค่ะส่วนมากก็จะเล่นเป็นแบบหญิงชายมากกว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่รู้สึกว่าเราได้ลองทำอะไรใหม่ๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ท้าทายความสามารถอยู่เหมือนกันแต่ก็มีความสบายใจอยู่ในนั้นนะคะด้วยความที่แบบพอเราได้ทำงานแล้วก็ได้เล่นทำการแสดงอะค่ะกับผู้หญิงด้วยกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบมันมีความสบายใจมันมีความแบบเชื่อใจกันแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ได้กดดันขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อยากให้คนดูจดจำว่าลิลลินเป็นผู้หญิงที่ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร เขาก็จะไม่ท้อถอย แล้วเขาก็รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิต อยากให้ทุกคนเอาลิลลินมาเป็นแรงบันดาลใจที่จะแบบมีเป้าหมายในชีวิตของตัวเอง รู้ว่าตัวเองชอบอะไร รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วก็ทำมันให้สำเร็จค่ะ ในแง่มุมไหนดีเนาะในแง่มุมที่อยากให้แบบตัวละครอิงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่เจอกับอุปสรรคในชีวิต แล้วก็กำลังแบบต่อสู้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าน่าจะมีแบบใครอีกหลายๆคนที่บางคนก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกับตัวละครของอิงก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบคิดได้เหมือนตัวละครอิงตรงที่ว่าเขายังเป็นคนที่แบบไม่หมดหวังในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอให้แบบได้เจอความรักที่ดีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอให้ทุกคนแบบมีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปไม่รู้สึกว่าแบบเรากำลังต่อสู้อยู่คนเดียวค่ะ รู้สึกโชคดีที่ได้มาร่วมงานได้มาทำงานกับยาดาเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแบบแทนมีอะไรอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้แล้วจากการถ่ายทำมาแทนก็ได้เรียนรู้จากยาดาเยอะมากๆในกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกแบบขอบคุณที่เหมือนยาดามาเป็นพาร์ทเนอร์แล้วก็คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเรื่องต่างๆได้ค่ะ ก็จริงๆก็ประทับใจในความแบบเป็นเขาแหละค่ะแบบว่านิสัยแทนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างแบบนิสัยต่างกันกับหนูมากๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราได้เรียนรู้ในอีกแง่มุมหนึ่งของแบบการรู้จักกันครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราได้เรียนรู้ว่าแบบเขามีความรู้สึกยังไงเขาแบบชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าแบบดีใจที่แบบได้รู้จักกันใช่ ส่วนที่สองนะคะที่จะเป็นการถามเกี่ยวกับการที่เราออกมาคำเอาเรื่องจุดยืน อ๋อ ของการถาม ได้ค่ะ ก็เชื่อว่าหลายๆคนคงเห็นมาจากสื่อที่ฟังสัมภาษณ์ของยาดาบ้างแล้วค่ะการที่ยาดาออกมาสื่อสารเรื่องความเป็นแซฟิกหรือความหลากหลายทางเพศอย่างชัดเจน รู้สึกยังไงที่ได้เห็นว่าตัวเองกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยหรือแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆหลายคน คือตอนแรกมันเริ่มต้นจากการที่หนูได้กำลังใจแล้วก็จริงๆแล้วคือด้วยความที่เราแบบตอนแรกเราไม่กล้าที่จะพูดนะคะว่าแบบว่าเรามีรสนิยมยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็ค่อนข้างคิดเยอะมากๆเลยว่าแบบสังคมจะยอมรับไหมหรือว่าแบบในอนาคตในการทำงานของเราอ่ะมันจะได้รับผลกระทบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเป็นสิ่งที่เหมือนเราแบบยังอึดอัดใจแล้วก็ยังไม่กล้าที่จะออกมาพูดต่อสาธารณะค่ะแต่ด้วยความที่เหมือนแบบเราได้เห็นด้วยล่ะค่ะได้เห็นแล้วก็ได้รับแบบพลังใจจากคนรอบๆข้างว่าแบบณปัจจุบันเนี้ยคือเหมือนสังคมอ่ะให้การแบบเปิดใจแล้วก็ให้การแบบต้อนรับแล้วก็ยอมรับในกลุ่ม LGBTQ+ มากขึ้นแล้วมันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นแรงผลักดันที่ทำให้หนูมีกำลังใจที่จะกล้าออกมาพูดแล้วก็แสดงจุดยืนเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้ยืนอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเราออกมาพูดปุ๊บใช่ไหมคะกลายเป็นว่าเราก็เป็นพลังใจให้กับคนอีกหลายๆคนเลยที่แบบเขาก็เคยรู้สึกแบบเดียวกันกับที่เราเคยรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้แบบว่ายืนอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามีเราเป็นแรงบันดาลใจอีกแรงหนึ่งแน่นอนเลยค่ะด้วยความที่สื่อเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแรงสำคัญเลยที่จะแบบขับเคลื่อนในเรื่องของแบบว่าการให้ความรู้หรือแบบว่าพฤติกรรมของคนดูหรือว่าพฤติกรรมของคนในสังคมอะค่ะการที่มีสื่อออกมาแบบมีซีรีส์หรือมีผลงานแนวแบบว่า LGBTQ+ ออกมามากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นการยอมรับในกลุ่มนี้มากยิ่งขึ้นนะคะมันทำให้คนหลายๆคนน่ะเขาได้รับแรงบันดาลใจแล้วก็ส่งผลไปถึงแบบการยอมรับในครอบครัวด้วยค่ะแบบว่าหลายๆคนอาจจะไม่กล้าพูดกับพ่อแม่โดยตรงอาจจะแบบว่าผ่านการแบบเห็นทางสื่อพ่อแม่อาจจะได้รับสื่อไปแล้วก็อาจจะแบบว่าทำให้เข้าใจในมุมมองความรู้สึกของแบบคนในครอบครัวมากยิ่งขึ้นเข้าใจความเป็น
เป็นตัวตนของลูกมากยิ่งขึ้นแล้วก็ได้เห็นการยอมรับในสังคมก็อาจจะทำให้แบบคุณพ่อคุณแม่เปิดใจยอมรับลูกๆมากยิ่งขึ้นแล้วก็เรียกว่าอะไรทำให้สังคมของเรามันน่าอยู่มากยิ่งขึ้นเนาะครอบครัวก็จะได้มีความสุขเพิ่มขึ้นนะคะรู้สึกดีใจนะคะที่มีสื่อออกมาแบบพูดถึงเรื่องนี้มากขึ้นค่ะใช่ค่ะเหมือนรู้สึกว่าวงการแซฟฟิกอะค่ะหรือว่าซีรีส์แซฟฟิกสิ่งที่เราเผยแพร่ออกไปมันเข้าถึงกับได้เหมือนทุกเพศแล้วก็ทุกวัยอะค่ะไม่ใช่แค่เหมือนวัยเราเนาะแล้วทำให้คนทุกเพศทุกวัยเข้าใจมากขึ้นแล้วก็เหมือนเปิดใจมากขึ้นกับแซฟฟิกกับความรักในแบบนี้อะค่ะแล้วก็รู้สึกว่ายิ่งมีเรื่องแบบแซฟฟิกมากขึ้นมันก็ส่งผลให้คนเข้าใจมากขึ้นเหมือนกันเพราะว่าแซฟฟิกแต่ละเรื่องก็มีแบบว่าเนื้อเรื่องพล็อตเรื่องเนื้อหาที่แตกต่างกันไปแล้วก็ตั้งใจที่จะถ่ายทอดหรือให้บทเรียนกับแบบว่าคนดูแตกต่างกันออกไปการที่มีสื่อแซฟฟิกอยู่ทำให้คนหลากหลายรูปแบบเข้าใจแล้วก็ทำให้ครอบครัวอย่างที่อาดาบอกเปิดใจมากขึ้นค่ะก็คิดว่าเป็นข้อดีสำหรับแบบเด็กในรุ่นต่อไปด้วยค่ะแล้วก็รู้สึกดีที่เหมือนแบบยิ่งมีอันนี้มากขึ้นก็ทำให้คนไม่ได้เห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แปลกหรือแตกต่างแต่ยิ่งแบบเหมือนมัน normalize ทำให้คนเห็นเรื่องแบบนี้ยิ่งเป็นเรื่องปกติมากขึ้นค่ะความงดงามของความรักก็มีทุกรูปแบบอะค่ะไม่เฉพาะเจาะจงแค่เฉพาะความรักของหนุ่มสาวหรือแม้แต่แบบกลุ่ม LGBTQ+ ความรักนี่มันเป็นสิ่งที่ทำให้โลกของเรามันแบบน่าอยู่มากยิ่งขึ้นเนาะเวลาที่คนเรามีความรักมันมักจะมาพร้อมกับความสุขเนาะแต่ความทุกข์ก็มีอยู่แล้วแหละมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าความรักทุกๆรูปแบบไม่ได้จำกัดที่เพศสภาพความรักก็คือเป็นสิ่งที่สวยงามการรักษาความสัมพันธ์ก็กลับไปที่คำตอบแรกเลยค่ะคือความรักนี่แหละค่ะถ้าเรามีความรักให้กันและกันน่ะยังไงความสัมพันธ์มันก็จะยั่งยืนแล้วมันก็จะมั่นคงในทุกๆรูปแบบความสัมพันธ์เลยค่ะใช่ค่ะก็เห็นด้วยค่ะก็คิดว่าความเข้าใจกันด้วยค่ะแล้วก็เข้าใจในตัวตนของกันและกันก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะเหมือนกับว่ายอมรับในความแตกต่างซึ่งกันและกันแล้วก็เวลาที่มีความรักให้กันมันก็ต้องมาพร้อมกับการให้อภัยเนาะใช่ก็อยากบอกกับน้องๆว่าแบบโอเควันนี้เราอาจจะอยู่ในช่วงวัยที่กำลังแบบเรียนรู้ตัวเองเนอะแล้วก็ค้นหาตัวเองอะค่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งอะที่อยากให้น้องๆแบบยึดถือไว้เลยแล้วก็เป็นแก่นหลักที่น้องๆควรที่จะต้องทำเลยคือเราต้องอย่าลืมรักตัวเองเพราะว่าในช่วงวัยนี้มันอาจจะมีการแบบสับสนได้ในหลายๆอย่างแบบมีความรู้สึกได้เกิดขึ้นได้หลายอย่างเพราะมันคือช่วงวัยที่เรากำลังเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อยากบอกว่าอย่าลืมรักตัวเองแล้วก็ไม่ว่าเราจะเป็นแบบไหนไม่ว่าเราจะเป็นยังไงอะค่ะให้เราเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนในวันที่อาจจะยังไม่มีใครเห็นคุณค่าในตัวเราอะค่ะถ้าเราเชื่อมั่นแล้วก็เรารักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองอะยังไงสักวันหนึ่งอะค่ะมันจะมีคนเห็นเช่นเดียวกันกับที่เราเห็นคือเหมือนกับนักแสดงอะเนอะเปรียบเทียบให้ฟังนักแสดงอะค่ะถ้าเกิดเรากำลังจะแสดงให้คนดูให้รู้สึกเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะเราก็ต้องรู้สึกในสิ่งนั้นก่อนคนดูเขาถึงจะเชื่อแล้วเขาก็จะรู้สึกตามไปกับเราก็เช่นเดียวกันอยากให้น้องๆรักตัวเองก่อนและเห็นคุณค่าตัวเองก่อนสักวันหนึ่งน้องก็จะเจอกับคนที่รักแล้วก็เห็นคุณค่าตัวเราใช่ค่ะแล้วก็อยากฝากน้องๆว่าถ้ามีใครที่เหมือนยังไม่ชัวร์หรือยังไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วเราตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนแบบเครียดแล้วก็กดดันคือไม่จำเป็นต้องกดดันตัวเองเลยเพราะว่าแทนคิดว่าเราค่อยๆค้นคว้าหาตัวเองไปเรื่อยๆก็ได้แบบว่าลองผิดลองถูกดูบ้างก็ได้ค่ะมันไม่มีสิ่งไหนผิดหรือไม่มีสิ่งไหนที่แบบว่าถูกเสมอไปอะค่ะก็ค่อยๆค้นหาตัวเองดูค่ะแล้วก็ให้เกียรติตัวเองแล้วก็รักตัวเองแบบที่ยาดาบอกเหมือนกันค่ะใช่ค่ะฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะคะ Play Park รักไม่คาดฝันค่ะทุกวันศุกร์ 20:30 ทางช่อง 3 ค่ะถ้าใครดูแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพวกเราได้นะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็
ช่วยกันเทรนกันด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวพวกเราจะแบบเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปโต้ตอบกับทุกคนนะคะใน X นะคะก็ถ้าเกิดใครจะแบบว่าพูดคุยกับพวกเรานะคะอย่าลืมติด hashtag ด้วยนะคะกับ Playpark แล้วก็เป็นชื่อ EP เนาะเป็นแต่ละ EP เป็นเลขแต่ละ EP หรือว่าจะเป็น hashtag Playpark the series ก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปดูนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับแพทย์ระยะทาง ขอบคุณค่ะ ให้ทุกที่เป็นที่ปลอดภัยก็ขอให้โลกใบนี้อบกอดในแบบที่เราเป็น ขอบคุณค่ะ และได้รับการนำที่ไม่เกี่ยงต้องมีความสุข ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เย้ where the seasons flow.